ครับก็มาต่อกันกับคลิปที่แล้วนะฮะตอนนี้ผมก็ต้มน้ำแล้วก็รอตอนนี้ก็ปลาหมึกสังเกตนะฮะยังยิบอยู่ขนาดตัดออกมาแล้วสดมาก2 ชิ้นปีกมันสดอยู่เมื่อกี้ก็เลยไปทำน้ำจิ้มเป็นวาซาบินะฮะอันนี้ก็จะเป็นลวกก่อนโอ้โหจะลวกก่อนชิ้นหนึ่งแป๊บเดียวไม่ต้องเยอะไม่ต้องนานพอแล้วแค่นี้เองพอสะดุ้งทีนี้เราก็จะมาชิมว่า2 รสชาติจะเป็นยังไงเอาแบบสุกก่อนแล้วกันนะมันยังอุ่นๆอยู่ชิมเยอะหน่อยน่าจะอร่อยกับกล้องยังไงนี้เลยแล้วกันกลับให้อ่ะชิมกรอบขึ้นจมูกแต่มันกรอบนะกรอบมากเลยกรอบอร่อยมากเลยทีนี้เราจะมาชิมไอ้แบบที่มันยังดิบอยู่อย่างนี้เลยดิบเลยนี่เห็นไหมฮะอย่างนี้เลยลองชิมอันนี้มั้งนี่ก็ดิบหอมน้อยหน่อยแล้วกันเมื่อกี้แรงไปหน่อยฮะค่อนข้างแรงวาซาบิเอาเลยชิมมาอุ้ยดิบอร่อยกว่าเหนียวนุ่มกรอบอยู่ในนั้นหมดเลยวาซาบิขึ้นจมูกแต่ว่าถ้าแบบสุกอ่ะมันกรอบอย่างเดียวไม่มีความนุ่มแต่ถ้าดิบเนี่ยนุ่มกรอบเหนียวนึบอร่อยแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเพราะมันสดมากเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวจะมาคลิปต่อไปขอไปกินก่อนขอไปกินเลยเยอะสวัสดีครับ